เออนับวันยิ่งแข่งกันบางแล้วจะเอาที่ไหนมาดังลำโพงก็ตัวแค่เนี้ยสวัสดีครับผมเป็กนครนะครับครั้งที่แล้วผมนำเรื่องของภาพจากเสาอากาศทีวีมาเข้าทีวีตัวนี้กันแนะนำให้ท่านในเรื่องของการต่อตัวติดตั้งตัวเสาอากาศทีวีเพื่อนำสัญญาณ HD มาเข้าทีวีของเรามาดูดีทีวีในแบบดีทีวีดิจิตอลในแบบ HD กันนะครับนั่นคือเรื่องของภาพแล้ววันนี้ก็เลยจะมาต่อกันเรื่องของเสียงหน่อยโอ้ได้ภาพคมชัดแล้วแต่เคยคิดเคยเซ็งเคยแบบเหมือนผมไหมครับผมว่าเหมือนกันทุกคนแหละนะตัวทีวียุคนี้นะครับจะแข่งกันบางออกแบบบางกันไปเรื่อยๆพอบางจะเกิดอะไรขึ้นครับตัวของลำโพงก็จะบางตามพอลำโพงบางตามเสียงมันก็ดังไม่สะใจนะครับเราก็จะทนใครจะทนฟังเสียงอย่างนั้นไปก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าท่านทนไม่ได้หรืออยากจะปรับปรุงเขาให้เอาเสียงให้มันสะใจให้สมกับตัวขนาดของภาพที่ทั้งคมชัดทั้งขนาดใหญ่แล้วนะครับเราก็จะต้องไปซื้อตัวของลำโพงภายนอกมาต่อกันแต่เดี๋ยวนี้ทีวีมันพัฒนาไปเยอะการจะซื้อลำโพงมาต่อเนี่ยมันต้องมีการเลือกกันหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องดูให้ถูกด้วยนะครับไม่งั้นไปซื้อมาเนี่ยซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้วันนี้ผมจะนำวิธีการเช็ควิธีการแล้วก็การเลือกซื้ออุปกรณ์รวมถึงการต่อนะมาแนะนำท่านคือทดสอบเสียงกันหน่อยนะครับผมขอใช้ผู้ช่วยหน่อยนะครับเจ้าตัวอุปกรณ์เปลี่ยนตัวของหูฟังเป็นบลูทูธตัวนี้ของผมนะครับเอามาใช้เป็นไมค์ลอยเพื่อถ่ายทำเพราะว่าตะโกนไปมากเดี๋ยวเสียงมันก้องนะครับดูแปลกๆอยู่แล้วก็โอ้โหนี่ถ่ายทำตอนเย็นนะครับฝนจะตกตอนรู้แต่ร้อนเหลือเกินแต่นี่เรามาเข้าเรื่องกันก่อนที่เราจะไปซื้อตัวของลำโพงมาต่อแน่นอนถ้าเรามีทีวีอยู่แล้วถ้าเรายังไม่มีทีวีผมแนะนำเบสิกที่สุดเลยนะครับเบสิกสุดๆเลยถ้าท่านยังไม่ซื้อทีวีการจะไปซื้อทีวียุคนี้ให้ท่านมองหาหรือไปบอกก็ได้ต้องการทีวีรุ่นที่มีตัวของเนี่ยนะครับที่กันเรียกกันว่าตัวของ headphone out นะครับ headphone out หรือช่อง AUX ก็ได้ตัวต่อหูฟังหรือช่อง AUX ก็ได้นะครับขอให้มันมีช่องนั้นด้วยแล้วท่านจะสามารถซื้อลำโพงได้แบบหลากหลายนะครับไม่ค่อยมีข้อจำกัดแต่ถ้าไม่มีช่องนี้นะครับทีวียุคนี้ท่านจะเกิดข้อจำกัดเกิดขึ้นนะครับนั่นคือถ้าท่านไม่ซื้อทีวีใหม่นะแต่ถ้าซื้อมาแล้ววิธีการขั้นต้นเลยแรกสุดเลยเราก็ต้องมาดูว่าแล้วทีวีของเรามีช่องต่ออะไรมาให้บ้างนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของสมาร์ท LG นะครับพูดถึงแล้วนะ LG นะแล้วก็อันนี้ก็แนะนำกันหน่อยหนึ่งก็นี่จะเป็นตัวไบแอสสายตาหรือไฟไบแอสสายตานะครับมีสินค้าจากจีนที่ราคาพอได้เดี๋ยวผมนำเข้ามาแนะนำด้วยนะครับตัวนี้ผมซื้อจากอเมริการาคา1,000 กว่าบาทก็อย่าไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับมาดูตัวของ Ford TV กันนะครับผมนำท่านมาใกล้ๆนะครับครับฮัลโหลตั้งแต่ซื้อเข้ามาเนี่ยนะบอกกันได้เลยเนี่ยไม่เคยใกล้ชิดกันขนาดนี้เลยไม่เคยพิจารณาท่วนทีกันขนาดนี้เลยนะครับก็ผ่านด้านหลังกัน เอาละครับมาดูพอร์ตด้านหลังของอันนี้ตัวอย่างของทีวีผมนะครับทีวีของท่านก็อาจจะถ้าไม่ใช่รุ่นเดียวกับผมก็คงแตกต่างกับผมนะครับในส่วนของอย่างที่ผมบอกนี่เป็นลำโพงนะครับผมไม่ทราบว่ารุ่นนี้เขามีลำโพงตรงตำแหน่งอื่นไหมแต่เนี่ยนี่คือตำแหน่งของลำโพงที่เห็นด้วยสายตาอยู่ตำแหน่งเดียวนะครับนั่นแหละลำโพงเลยต้องหาลำโพงมาเพิ่มกันเลยนะครับทีนี้พอร์ตนี่คือที่ตั้งของพอร์ตนะครับแล้วแต่ตำแหน่งของท่านผมบอกอย่างหนึ่งตัวของพอร์ตทั้งหลายเนี่ยที่จะให้ดีนะครับตัวของฟิลิปรุ่นแรกของผมนะด้านข้างนะครับถ้าเขามีพอร์ตด้านข้างเนี่ยควรจะมีนะครับพอร์ตด้านข้างเพราะพอร์ตด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้เรามีความสะดวกในการที่เราจะต่ออุปกรณ์อะไรแบบชั่วคราวสมมุติว่าเราจะเอาโน้ตบุ๊กมาต่อดูคุยงานการเป็นพรีเซนต์อะไรแบบนี้คือใช้อะไรที่เป็นชั่วคราวพอร์ตด้านข้าง
มันจะสะดวกนะครับจะเพิ่มความสะดวกแต่อย่างรุ่นนี้เนี่ยพอด้านข้างเขาจะมาอยู่ลึกด้านนี้นะครับของฟิลิปที่ผมรุ่นแรกของผม LCD ของผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับมาเข้าเรื่องของพอร์ตกันนะครับตัวพอร์ตลองไปค้นดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมอาจจะแปะตัวของคลิปตัวนั้นให้นะครับในเรื่องของการแยกแยะระหว่างตัวของพอร์ตที่เรียกกันว่าพอร์ตอนาล็อกกับพอร์ตดิจิตอลแต่ถ้าจะย้อนให้ท่านไปดูก่อนแล้วมาดูคลิปนี้ก็คงไม่ใช่ก็คงอธิบายกันตรงนี้แต่ถ้าอยากเข้าใจแบบลึกๆถ่องแท้ก็ลองหาคลิปนั้นดูนะครับตัวพอร์ตของทีวีรวมถึงอุปกรณ์อื่นทั้งหลายเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นพอร์ตของอนาล็อกและดิจิตอลอย่างนั้นนะครับตัวพอร์ตอนาล็อกก่อนพอร์ตอนาล็อกคือพอร์ตที่เราเห็นกันมาตั้งแต่รุ่นเก่าๆทีวีจอแก้วนะครับมันก็จะมีพอร์ตที่เป็นพอร์ตมาตรฐานอยู่3พอร์ตด้วยกันนะครับที่เป็นพอร์ตมาตรฐานเลยนะครับจำกันได้ไหมครับพอร์ตที่เป็นมาตรฐานคือพอร์ตภาพที่เป็นสีเหลืองนะครับพอร์ตภาพที่เป็นสีเหลืองอันนั้นเรียกว่าพอร์ตคอมโพสิตนะครับพอร์ตคอมโพสิตวิดีโอนะครับนี่ที่เป็นขั้วสีเหลืองนะครับเดี๋ยวอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับต้องดูจากอะไร DVD นี่ผมให้ดู DVD เป็นตัวอย่างนะครับพอร์ตอันนี้ของ LG เขาทำแปลกๆอยู่นะครับเดี๋ยวท่านจะงงนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับพอร์ตตัวคอมโพสิตหรือพอร์ตวิดีโอคอมโพสิตเนี่ยนะครับมันจะเป็นขั้วต่ออย่างนี้เขาเรียกขั้วต่อ RCA นะครับขั้วต่อ RCA สีเหลืองนะครับเขาจะทำเป็นมาตรฐานกันอยู่ว่าสีเหลืองนี่คือวิดีโอเห็นไหมครับวิดีโอส่วนของสีขาวสีแดงเนี่ยนะครับจะเป็นพอร์ตเสียงสเตอริโอซ้ายขวาที่เราคุ้นเคยกันนะครับขอวางก่อนนะทีนี้มากลับมาที่ทีวีของเรานะครับงั้นทีวีตัวนี้อย่าง LG ตัวนี้ของผมนะครับจะมีพอร์ตสีเหลืองตรงนี้อย่าเพิ่งสนใจนะครับพอร์ต Audio เห็นไหมครับ Audio นะครับ PC Audio In สังเกตนะครับมีพอร์ตขาวแดงเนี่ยสเตอริโอก็จริงแต่มันต้องมีข้อความอยู่ข้างๆนะครับอ่านให้ดีนะครับว่าเขาระบุว่าพอร์ตตัวนั้นเป็นพอร์ต in หรือ out โดยส่วนมากเนี่ยทางผู้ผลิตต้องแยกโซนกันไว้นะครับอย่างเนี้ยกรอบสี่เหลี่ยมตัวเนี้ยผืนผ้าตัวนี้จะเป็นเรื่องของการ input หมดเลยนะครับเป็นเรื่องการ input หมดเลยตรงนี้เขียนว่า PC Audio In จริงๆก็คือขารับของสัญญาณซ้ายขวาไม่ว่าท่านจะเอามาจากไหนอย่างตรงนี้ถ้าจะต่อจากตัวเครื่องเล่นบูเลตัวนี้มาเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับนี่คือพอร์ต In นะครับซ้ายขวาพอร์ตตัวของคอมโพสิตพอร์ตภาพนะครับ2อันนี้ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ PB PR อันนี้รวมกันนะครับที่เขาต้องให้สีมาเป็นแบบคละกันนะคือมันทำหน้าที่รวมกับพอร์ตตรงนี้ได้อีกคือพอร์ตคอมโพเนนต์วิดีโอนะครับที่เป็นพอร์ตอนาล็อกพอร์ตชุดสุดท้ายแล้วนะครับที่ก่อนจะเปลี่ยนจากตัวของทีวีแบบจอแก้วมาเป็นทีวีแบบจอแบนบางอย่างนี้กันพอร์ตตัวนี้จะเป็นพอร์ตอนาล็อกภาพนะครับอย่างเดียวเลยนะครับแยกเป็น3เส้นนะครับ YPB PR ก็จะมีเรื่องของเนี่ยแม่สีนะครับ Red Green Blue นะครับ Red Green Blue Blue ก็คือ Red Green Blue เห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้จะเรียกพอร์ตคอมโพเนนต์วิดีโอนะเป็นพอร์ตภาพอนาล็อกที่ดีที่สุดแต่ถึงยุคนี้ก็ไม่แนะนำให้ต่อใช้แล้วนะครับนี่คือพอร์ตตัวที่เรียกกันว่าพอร์ตอนาล็อกนะครับอันนี้คือพอร์ตนี่คือช่องต่อตัวของเสาอากาศดิจิตอลทีวีนะครับที่ถ้าทีวีตัวนั้นมีตัวของภาครับจูเนอร์ดิจิตอล DV อะไรนะ DTVB อะไรสักอย่างนึงเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีตัวขั้วต่อนี้ไว้ให้เราต่อสายอากาศเข้ามานะครับชุดนี้เนี่ยนะครับนี่เป็นอนาล็อกนะครับสังเกตไหมครับเมื่อกี้ฝั่งขารับนะครับฝั่งรับภาพนะครับรับเสียงนะครับอันนี้คือภาครับนะครับต่อสัญญาณจากภายนอกเข้ามาหาเขาสายอากาศนี้ก็เช่นเดียวกันทีนี้ตรงนี้ก็นี่คือพอร์ต RJ45 นะครับพอร์ตต่อกับสายแลนนะครับอันนี้ก็คงคุ้นเคยกันแล้วตัวนี้นะครับตัวของยี่ห้อ LG เขาจะทำตัวขั้วต่อให้มันดูนูนขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือจริงๆตรงนี้มีสัญลักษณ์อยู่เป็นรูปช่องหูฟังนะครับแล้วก็บอกว่า external speaker P out นะครับ H ทับ P นี่ headphone นะครับ headphone external
แล้วหรือ headphone out นะครับเห็นไหมนี้เป็นขา out แล้วนะครับขา out ต้องบอกว่า out นะครับนี่คือขา out ช่อง headphone ซึ่งเป็นอะไรครับเป็นอนาล็อกอย่างที่ผมบอกพอมันเป็นอนาล็อกเนี่ยเราจะซื้อตัวของลำโพงมาต่อได้ง่ายเพราะลำโพงราคารุ่นเบสิกรุ่นทั่วไปรุ่นราคาประหยัดราคาถูกนั่นแหละครับมันจะเป็นขั้วภาครับเขาจะเป็นภาคลับแบบอนาล็อกนะครับมีช่อง AUX นั่นแหละนะครับหรือเราจะใช้ตัวของสายอย่างนี้นี่นะครับโชว์สายกันก่อนเลยถ้าเราจะดัดแปลงก็หน่อยหนึ่งเราก็อาจจะซื้อสายที่เป็น 3.5 to RCA 2 RCA อย่างนี้ซ้ายขวาเนี่ยก็มาต่อเขาเนี่ยครับปึกแล้วก็ไปต่อกับตัวของลำโพงของเราได้นะครับวางไว้ก่อนนี่คือขั้วต่อเอานะครับขั้วต่อเอาตัวของอนาล็อกหมดหรือยังถ้าดูจากตรงนี้หมดแล้วนะครับฝั่งของภาคอนาล็อกนะครับหมดแล้วนะครับตรงนี้อนาล็อกอินตรงนี้อนาล็อกเอานะครับสังเกตนะครับว่าไม่มีสเตอริโอเอานะครับนี่เป็นซ้ายขวาตรงนี้เป็นสเตอริโออินนะครับอันนี้เป็นช่องหูฟังนะครับอย่างที่ผมแนะนำไม่มันต้องมีท่านลองนึกภาพดูถ้ามันไม่มีช่องนี้ถ้าทีวีของท่านไม่มีช่อง headphone out ไม่มีช่อง AUX มีแต่ภาคลับที่เป็นอนาล็อกท่านจะซื้อตัวของลำโพงธรรมดาได้ไหมลำโพงที่เป็นช่องรับอนาล็อกได้ไหมได้ครับแต่จะใช้ยังไงล่ะต้องมีการเอาอุปกรณ์มาดัดแปลงมาต่อพ่วงอย่างนั้นนะครับซึ่งว่ากันไปอีกครั้งหนึ่งนะครับติดตามกันให้จบตัวของคลิปหมดนะครับทีนี้มาสู่ส่วนของที่เรียกกันว่าช่องต่อขั้วต่อแบบดิจิตอลบ้างนะครับเราก็จะมาเริ่มกันที่ในส่วนของเสียงอย่างเดียวนะครับช่องต่อดิจิตอลในยุคนี้มีช่องต่อ2รูปแบบนะครับดิจิตอลด้านเสียงนะก็คือที่ส่งเสียงอย่างเดียวกับที่ส่งทั้งเสียงทั้งภาพนะครับก็ดูคลิปประกอบผมได้ตัวนี้คือช่องต่อที่เรียกว่า Optical Digital Audio Out แล้วแต่จะตั้งชื่อนะครับแต่จริงๆมันก็คือช่องต่อผมเรียกกันสั้นๆว่าช่องต่อ Optical Out นะครับตัวขั้วต่อก็จะเป็นแบบนี้และจะใช้คู่กับตัวของสายสัญญาณที่เป็น SPDIF หรือว่าช่องสายออปติกอย่างเนี้ยเราเรียกกันสั้นๆว่าสายออปติกอย่างครับขั้วหน้าต่างขั้วต่อก็จะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้จะเป็นขั้วต่อด้านเสียงอย่างเดียวนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็คืออะไรครับนี่ก็คือพวกของบรรดาขั้วต่อ HDMI ทั้งหลายนะครับที่ผมจะแนะนำกันอยู่สม่ำเสมอว่าถ้าจะให้ดีขั้วต่อ HDMI เนี่ยควรจะมีทั้งหมด4ช่องนะครับแล้วของผมมีเท่าไหร่เนี่ยมี3แหมแนะนำคนอื่นดีจังแต่ก็3ก็ถือว่าพอได้แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเราเล่น AVR เนี่ยมันจะสามารถมีตัวเป็นตัวช่วยได้นะครับHDMI ไหมครับ HDMI in วงเล็บนะครับ ARC นี้หมายถึงว่าช่องต่อนี้จะ return audio กลับไปหาซอสที่เราเสียบสายต้นสัญญาณมาได้นะครับนี่เราเสียบมาจากไหนเขาสามารถ return ตัวของเสียงนะครับ audio return channel มั้งถ้าจะจำไม่ผิด return เสียงจากตัวของทีวีเนี่ยกลับไปยังช่องต่อนั้นได้เนี่ยเรามาพูดถึงอันนี้กันรายละเอียดอีกนิดนึง HDMI 2 HDMI 3ช่อง USB นะครับ USB ก็มีให้มัน3ช่องนะครับตัวนี้ผมเสียบตัวของโหลดไปแอดสายตาเอาไว้นะครับนี่นะครับนี่คือช่องต่อ HDMI ซึ่งเป็นช่องต่อดิจิตอลด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าตัวของช่องต่อดิจิตอลเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันเสียงส่วนของ HDMI เนี่ยเขานำได้ทั้งภาพทั้งเสียงนะครับและประเด็นของเรื่องมันก็อยู่ตรงที่เรื่องของเสียงอย่างเดียวนั่นแหละครับครับแล้วประเด็นมันอยู่ตรงไหนประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละครับตรงเรื่องของเสียงอย่างเดียวเพราะหัวข้อนี้คลิปนี้ก็คือเป็นเรื่องของการนำเสียงมาเข้าตัวของเครื่องเสียงนะครับทีนี้พอเราจะเอาเสียงเข้ามาในส่วนของเครื่องเสียงเนี่ยการต่อแบบเอาตัวของอนาล็อกไปเข้าตัวของเครื่องเสียงตัวสัญญาณตัวนั้นจะเป็นสัญญาณสเตอริโอซ้ายขวานะครับถ้าท่านเอาไปมันจะเกิดการตัวของอุปกรณ์แหล่งต้นสัญญาณอันนี้ถือว่าทีวีเป็นแหล่งต้นสัญญาณนะครับตอนนี้ถ้าท่านเอาสัญญาณของตัวของทีวีตัวของภาพเสียงจากทีวีไปทีวีเป็นแหล่งต้นสัญญาณตัวต้นสัญญาณตัวนั้นจะมีการดีโคดสัญญาณนะครับ
ดีโคดสัญญาณเสียงนะครับแล้วก็ตัวอะไรครับขยายเขาออกมาเป็นตัวของช่องต่อออกสัญญาณนะครับมารอให้ท่านต่อออกไปยังตัวของลำโพงของเรานะครับพอมันมีการดีโคดสัญญาณแล้วมันก็จะดีโคดเป็นสัญญาณสเตอริโอท่านเอาสัญญาณสเตอริโอนั้นไปเข้าตัวของเครื่องเสียงแม้ว่าเครื่องเสียงตัวนั้นของท่านเป็นชุดโฮมเธียเตอร์นะครับไม่รู้จะระบบ 5.1 7.1 Dolby Atmos หรืออะไรก็ตามพวกนั้นจะถ้าท่านไปใช้โหมดที่ให้มันทำเป็นเซอร์ราวตัวเซอร์ราวที่ท่านได้เรียกเซอร์ราวเทียมนะครับจะเป็นเซอร์ราวที่ไม่ใช่เซอร์ราวแท้ๆจะมีการสังเคราะห์วงจรใช้วงจรสังเคราะห์เสียงความถี่เสียงแล้วไปพยายามแยกตัวของเสียงพูดพยายามแยกสร้างบรรยากาศพยายามอะไรกันมาไม่ใช่ช่องที่บันทึกเจาะจงไปยังช่องสัญญาณใดๆของตัวของชุดเครื่องเสียงโฮมเธียเตอร์ของท่านนะครับการต่อแบบสเตอริโอจะไม่ให้คุณภาพของเสียงเซอร์ราวที่แท้จริงนะครับทีนี้ถ้าเราเอาแค่ว่าฟังเพลงดูหนังดูละครดูบอลต่อแค่นั้นพอแล้วครับและที่จะได้ต้องมีช่อง headphone out นะครับถ้าไม่มีเรามาต่อกันถ้าหลังจากนั้นถ้าไม่มีช่องถัดจากช่องนั้นช่องตัวของ headphone out ช่อง aux นี้ซึ่งตัวนี้เราตัดเรื่องของ stereo ไปแล้วนะครับถ้าท่านไม่มีทีวียุคใหม่เหมือนจะตัดกันไปหมดแล้วก็จะมาอย่างตัวของ optical outประเด็นของ Optical Out กับ HDMI เขานำสัญญาณเสียงออกเหมือนกันแต่ HDMI เขาออกได้ทั้งภาพและเสียงรวมถึงตัวของแบนด์วิดต์ของเขาสูงมากนะครับตัวนี้ยกเว้นตัวของ HDMI เวอร์ชัน 2.0 หรือ 2.0A อะไรเนี่ยนะครับ 2.0B อะไรสักอย่างหนึ่งที่ณปัจจุบันที่ออกกันอยู่เนี่ยรองรับตัวของภาพ 4K ที่60 Hz กันได้หมดแล้วนะครับรู้สึกจะไปถึง 8K ด้วยนะ 8K ที่กี่ Hz เราไม่ทราบนะครับแต่ถ้าต้องการสเปคสูงกว่านั้นเนี่ยตัว HDMI ตัว 2.1 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่เขาตกลงมาตรฐานกันได้แล้วแต่ยังไม่มีสินค้าผลิตออกมานะครับรอประมาณปลายปีจนถึงต้นปีหน้าถึงจะมีมาตรฐานที่HDMIเวอร์ชัน 2.1 นะถ้าจำไม่ผิดอาจจะแก้นะครับทีนี้ไอเวอร์ชันนั้นอ่ะมันจะให้บางอย่างที่เวอร์ชันปัจจุบันไม่มีนี่นะครับมาต่อกันที่ตัวของ HDMI แบนด์วิดต์สูงกว่าตัวของ Optical แบนด์วิดต์ต่ำกว่าพอแบนด์วิดต์ต่ำกว่าเนี่ยมันมีข้อจำกัดข้อหนึ่งที่ขอแจ้งไว้เลยนะครับท่านจะได้ไปเลือกอะไรได้ถูก Optical Out ระบบเสียงเขาออกระบบเสียงดิจิตอลออกไปได้และไปเข้าลำโพงชุดของเครื่องเสียงโฮมเธียเตอร์แล้วทำให้ท่านได้เสียงเซอร์ราวก็จริงแต่เขาตันนะครับเขาไปตันแค่ระบบของถ้าเป็นของค่าย Dolby Digital ถ้าเป็นของค่าย Dolby นะครับจะไปสิ้นสุดที่ตัวของ Dolby Digital Plus นะครับหรือที่ว่า DD แล้วบวกเขาจะส่งสัญญาณสูงสุดแบนด์วิดต์สูงสุดที่เขารับได้คือระบบเสียงนั้นฝั่งของ DTS บ้างฝั่งของ DTS ตัวของ Optical นะครับไปส่งสัญญาณเสียงดิจิตอลระบบเสียงที่สูงที่สุดแบนด์วิดต์สูงที่สุดของเขาไปได้ที่ระบบ DTS HD นะครับ DTS HD ซึ่งระบบที่พูดถึงไม่ว่าตั้งแต่ตัวของ Dolby Digital นะครับตัวของ DTS นะครับแล้วก็มาตัวของ Dolby Digital Plus ตัวของ DTS HD พวกนี้จะเป็นรูปแบบการ เข้ารหัสที่เรียกกันว่าแบบ lossy นะครับบีบอัดและลดรูปนะครับลดรูปหมายถึงว่าเอาข้อมูลบางส่วนออกไปที่เขาวิเคราะห์แล้วว่าหูเราจับผิดไม่ได้นะครับนั่นคือ lossy นะครับคือบีบอัดแล้วก็เอาข้อมูลบางส่วนออกไปมันจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นเขาจะตันแก้ตรงนั้นระบบที่สูงขึ้นมานะครับระบบที่สูงขึ้นมาก็คือระบบเลยครับ Dolby True HD ในฝั่งของ Dolby ในฝั่งของ DTS จะเป็น Dolby HD Master Audio มีคำว่า Master Audio HD แล้วก็ MA นะครับตามมาเนี่ย Master Audio
อันนั้นจะเป็นตัวของรูปแบบสัญญาณเสียงเซอร์ราวระบบ 7.1 นะครับสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ตรงนั้นเขาจะให้ตัวของรูปแบบการเข้ารหัสที่เรียกกันว่า load rate นะครับ load rate นะครับบีบอัดแต่ไม่มีการเอาบิตอะไรออกไปเลยนะครับก็คือยังคงเรื่องของข้อมูลไม่เต็มเปี่ยมนะครับรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยตัวของระบบเสียงนั้นรองรับนะครับคือให้เราได้ถ้าท่านต้องการถึงระดับนั้นนะครับ ตัวของ Dolby True HD ตัวของ DTS เป็น HDMA Master Audio นะครับขยับขึ้นมาในระบบปัจจุบันที่ผมมายืนรอท่านอยู่แล้วและแนะนำให้ท่านเดินตามมานะครับในเรื่องของ Dolby ก็จะมาที่ตัวของ Dolby Atmos นะครับส่วนของ DTS ก็มาที่ DTS:X ซึ่งเป็นระบบที่เรียกกันว่าObject Based และไม่ใช่ตัวของ Channel Based นะครับตรงนั้นตัวของ HDMI รองรับนะครับแต่มีแต่อีกหนึ่งนะครับนี้ตันนะครับตัวของ Opticon เนี่ยตันในตรงที่บอกว่า DD+ กับ DTS HD ส่วนของ HDMI เวอร์ชันปัจจุบันในทีวีปัจจุบันถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปนะครับท่านมีโอกาสโดนลอยแพและผมว่าเป็นไปได้สูงมากเวอร์ชันปัจจุบันนี้การที่เราจะเอาระบบเสียงนะครับ Return Audio นะครับตัวเนี้ยที่ว่าเอาเสียงออกจากตัวของทีวีกลับไปหาเครื่องเสียงเราได้ซึ่งส่วนใหญ่ตัวของ ARC นี้เราจะเอาไปเข้าตัวของ AVR นะครับเพื่อเอาไปทำเป็นเสียงเซอร์ราวเนี่ยตัวนี้ตันตรงที่ว่าเขาจะให้รีเทิร์นระบบเสียงได้สูงสุดที่ระบบไปที่ DTS กับตัวของ Dolby Digital 5.1 เท่านั้นนะครับเขารีเทิร์นไปตัวของ Dolby Atmos ตัวของ DTS:X ไม่ได้นะครับตัวของ HDMI เวอร์ชันปัจจุบันเวอร์ชัน2ที่ไม่ใช่เวอร์ชัน 2.1 หรือทีวีรุ่นที่เป็นเวอร์ชันปัจจุบันที่ไม่ใช่รุ่นท็อปเพราะตัวของ 2.1 เท่าที่ผมอ่านสเปคเนี่ยเหมือนเขาจะสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้นะครับเพื่อให้รองรับตัวของ HDMI เวอร์ชันนั้นแต่เหมือนกับมือถือนะครับถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปจะมีเฟิร์มแวร์ออกมาให้ท่านหรือให้เราหรือทีนี้มาเข้าแล้วเกี่ยวอะไรกันมาโยงมาเข้าเรื่องของการต่อสัญญาณเสียงถ้าเกิดว่าทีวีของท่านมีช่องตัวของ Audio ตัวของ Analog Out นะครับถ้าท่านโชคดีมากอาจจะมี Stereo Out หรือถ้าพอจะมีอย่างผมนะครับก็คือตัวของ Headphone Out ตัวของช่อง AUX นี่คือ Analog Out ท่านก็สามารถซื้อลำไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทั้งหลายทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดจะเป็นช่องต่อ Analog In นะครับอย่างตัวของ Microlab ตัว X 2.1 ตัวนี้ก็มี Analog In ตัวของ X 15ตัวนี้ก็มี Analog In นะครับแล้วถ้าเกิดโชคร้ายมีหลายคนบ่นมานะครับที่ต้องทำคลิปนี้ก็อย่างนี้เลยครับถ้าเกิดโชคร้ายไม่มีล่ะมีแต่ช่อง Opticon กับ HDMI จะทำยังไงได้เลยครับก็ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมแล้วครับถ้าท่านไม่ได้ซื้อลำโพงที่มีช่องดิจิตอลอินรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะครับช่องดิจิตอลอินที่ให้ดูนะครับเอาให้ดูตัวนี้แล้วกันนะครับนี่เป็นตัวดีโคดเดอร์รุ่นที่มีแอมมีปรีในตัวนะครับต่อฟังมีวอลลุ่มนะครับรุ่นนี้ผมไม่ค่อยออกมาให้เห็นเท่าไหร่นะครับรุ่นนี้ไม่มีอะแดปเตอร์นะครับขั้วต่อเป็นทองนะครับราคาแพงกว่ารุ่นนี้300นะครับตัวชิปคุณภาพดีกว่านะครับโฆษณาหน่อยนึงผมให้ดูตัวของช่องต่อดิจิตอลอินนะครับอันนี้ช่องต่อ RCA Analog ช่องต่อตรงนี้นะครับที่ท่านเห็นตรงนี้นี่เป็นขั้วต่อ RCA เหมือนกันนะครับแต่เขาเขียนว่า Coaxial นะครับกับตรงนี้ช่องต่อ Opticon เห็นไหมครับเหมือนกันนะครับช่องต่อ Opticon นี่แหละครับตัวอุปกรณ์ที่เป็นเขาเรียกกันว่าตัวผมจะเรียกว่าดีโคดเดอร์นะ
แต่บางรูปแบบเขาอาจจะเรียกว่าตัวของคอนเวอร์เตอร์นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะมีรุ่นเล็กที่เป็นคอนเวอร์เตอร์มาจำหน่ายด้วยนะครับเผื่อท่านที่ไม่ต้องการถึงระดับดีโคดเดอร์หลังนี้เพราะอย่างไอตัวนี้ก็คือการที่มันดีโคดสัญญาณดิจิตอล5.1 ไม่ว่าจะเป็นตัวของระบบดิจิตอลหรือตัว DTS เนี่ยให้ท่านสามารถต่อเป็นชุดโฮมเธียเตอร์ได้นะครับถ้าไม่ต้องการถึงระดับนี้ก็จะมีตัวคอนเวอร์เตอร์คืออะไรครับคือเขาจะมีภาครับดิจิตอลเนี่ยแหละครับท่านต้องไปหาอุปกรณ์ที่มีภาครับดิจิตอลนะครับแล้วให้เขาสามารถด้านหลังของเขานะครับให้เขาสามารถให้ช่องต่ออย่างน้อยๆเป็นช่องต่อตัวอย่างนี้สเตอริโอเอาออกมาให้ท่านได้นะครับอย่างรุ่นที่จะเอาเข้ามาให้แนะนำเนี่ยนะครับจะเป็นตัวของสเตอริโอเอาแล้วก็เป็นช่องหูฟังอย่างนี้นะครับมีช่องหูฟังให้นะครับให้ท่านสามารถใช้กับหูฟังได้ด้วยท่านต้องไปหาอุปกรณ์อย่างนั้นมารับสัญญาณดิจิตอลเข้าแล้วเอาสัญญาณตัวนี้ของท่านของเขานะครับไปเข้าลำโพงปกติที่ท่านซื้อนะครับนั่นคือรูปแบบหนึ่งนะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือท่านก็ไปหาซื้อลำโพงรุ่นที่มีภาคดิจิตอลอินนะครับมีช่องออปติคอลหรือช่องตัวของโคแอคอย่างนี้แหละครับรับลำโพงที่มีนะครับถ้าไม่มีต้องใช้ตัวอย่างนี้นะครับนั่นคือภาครับตัวของอุปกรณ์ที่ผมเรียกกันว่าดีโคดเดอร์หรือเรียกกันว่าตัวของคอนเวอร์เตอร์นะครับบางคนอาจจะเรียกว่าเด็กก็ได้นะครับเป็นภาคเด็กนะครับก็ถ้าสงสัยอะไรก็สอบถามผมได้นะครับทีนี้อีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากเมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องของทีวีนะครับสามารถรีเทิร์นตัวของสัญญาณเสียงดิจิตอลที่เป็นเซอร์ราวด์กลับมาได้นะครับแต่แม้แต่ตัว HDMI เองก็ตามเนี่ยจะตันที่ระบบของตัวของ ERC รุ่นของ HDMI 2.0 นะครับ 2.0 นะครับจะตันที่ระบบนะครับตรงนั้นท่านจะเอาไอระบบเสียงที่พูดถึงเนี่ยตัวในทีวีเนี่ยพูดนิดหนึ่งในทีวีทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวฟุตบอลที่ถ่ายทอดตัวของ YouTube นะครับตัวของละครทีวีไทยนะครับพวกนั้นจะมีระบบเสียงนี้นะครับระบบเสียงนี้ตอนนี้ผมว่าทีวีฟรีๆทั้งหลายทั้งนั้นแหละครับจะให้ระบบเสียงแค่ 2.0 นะครับคือระบบสเตอริโอเท่านั้นถึงท่านต่อออกมาเป็นดิจิตอลพอดีโคดออกมาก็เป็นสัญญาณตัวของสเตอริโอซ้ายขวานะครับยกเว้นตัวของสมาร์ททีวีทั้งหลายที่มีแอปที่เรียกกันว่า Netflix แอปตัวนี้จะให้สัญญาณปล่อยสัญญาณเสียงในระบบเซอร์ราวด์มาได้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ที่หนักกันก็จะเป็นตัวของDolby Digital นะครับให้ได้แน่นอนถ้าท่านต้องการดูหนังดูซีรีส์ในระบบ Dolby Digital ตัวของ Netflix ให้ได้นะครับรวมถึงตัว Smart TV ก็จะมีความสามารถหนึ่งนะครับของแต่ละยี่ห้อนะในการอ่านไฟล์นะครับแล้วไฟล์ที่ว่านั้นถ้ามันมีระบบเสียงเกาะอยู่นะครับถ้าเขาอ่านได้เขาก็สามารถอ่านระบบเสียงนั้นออกมาได้นะครับออกมาผ่านทางช่องที่พูดถึงนี้นั่นแหละครับถ้าท่านต้องการระบบเสียงที่เป็นเซอร์ราวด์นะครับท่านก็ต้องมีตัวของ AVR ที่พูดถึงนะครับเอาตัวของ Return เนี่ยไปเข้า AVR แล้วถ้าไม่อย่างนั้นเราจะทำอย่างไรดีอุปกรณ์ตัวนี้ก็พอจะช่วยแก้ปัญหาให้ท่านได้นะครับนี่คือคอนเวอร์เตอร์เหมือนกัน HDMI Digital Audio to Analog Converter หน้าที่ของเขาคืออะไรหน้าที่ของเขาก็คือการรับสัญญาณ HDMI สมมุติมาจากไหนครับรับสัญญาณ HDMI ตัวนี้เขาไม่ได้สเปคของเขาไม่ถึงขั้นรับ ARC นะครับมีบางรุ่นที่รับหรือเปล่าตัวของเขาเนี่ยรับตัวของออปติกได้นะครับรับตัวของออปติกได้แล้วก็รับ HDMI แล้วเอามาใช้ทำอะไรก็คือ HDMI ที่พูดถึงเนี่ยเราก็เอาออกมาจากตัวของเครื่องเล่นบลูเรย์นะครับเครื่องเล่นบลูเรย์แนะนำเครื่องเล่นบลูเรย์นะเอาออกมาจากเครื่องเล่นบลูเรย์นะมาเข้าเขานะครับแล้วเขาก็จะมีตัว HDMI in กับ HDMI out เขาจะคอนเวิร์ตตัวของสัญญาณภาพ
ออกทางช่องของมอนิเตอร์เราก็ช่องนี้ไปต่อเข้าทีวีนะครับแล้วเราก็จะนั่นคือส่วนของภาพอย่างเดียวส่วนของเสียงเขาจะคอนเวิร์ตมาเป็นตัวของออปติกนะครับตัวของสัญญาณออปติกแล้วเราก็เอาสัญญาณออปติกตัวนี้นะครับไปเข้าตัวของ AVR หรือตัวของ Decoder นะครับตัวของแนะนำว่าเข้า AVR แล้วกันนะครับถ้าท่านจะใช้ปรับปรุงเรื่องของเสียงของเขาให้มันดีกว่าหรือไม่เช่นนั้นตัวของเขาเองเห็นไหมครับตัวของเขาเองมีช่องนะครับ Analog Out 7.1 นะครับนี่คือตัว Decoder ระบบเสียง 7.1 นะครับสเปคของเขาเนี่ยก็ไปถึงตัวของ HD ตัวของ Dolby True HD รวมถึงDTS HD Master นะครับเขาไปได้ถึงระดับนั้นหมายถึงว่าถ้าท่านใช้ตัวของ Blu-ray นะครับเล่นแผ่น Blu-ray ไม่ว่าจะเป็นแผ่นไทยแผ่นนอกนะครับแผ่นนอกก็อ่านซับต้องมีซับนะครับหรือถ้าท่านเข้าใจภาษาอังกฤษก็ต้องก็ว่ากันไปหรือว่าแผ่นไทยเนี่ยระบบเสียงที่อยู่ในแผ่นตัวของ Blu-ray เนี่ยตัวนี้เอาอยู่นะครับท่านก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับเนี่ยการที่จะต่อเข้ามาเนี่ยก็คือเนี่ยครับถ้าจะสรุปกันง่ายๆนะครับง่ายสั้นกระชับก็คือว่าถ้ามีช่อง Analog Out ซื้อตัวของลำโพงคอมพิวเตอร์แบบไหนก็ได้ไปต่อเข้าชุดเครื่องเสียงเก่าๆที่ท่านมีอย่างไรก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีช่อง Analog Out มีแต่ช่อง Optical Out และช่อง HDMI ขึ้นอยู่กับท่านว่าท่านต้องการจะเอาเสียงดิจิตอลของเขาไปใช้แค่ไหนถ้าต้องการแค่ระบบของสเตอริโอธรรมดานะครับไม่ได้เน้นดูหนังไม่ได้อะไรก็ไปซื้อตัวของdecoder หรือตัว converter นะครับที่รับช่องตัวของ optical นะครับหรือรับช่อง optical แล้วก็ convert ออกมานะครับให้สัญญาณเป็นตัวของสัญญาณสเตอริโอซ้ายขวาแค่นั้นรุ่นอย่างนั้นก็ได้ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับหรือถ้าต้องการในส่วนของการเป็นถึงระบบเสียงเซอร์ราวนะครับจะเซอร์ราว 5.1 นะครับก็ไปซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ของผมได้นะครับไม่ไปซื้อที่อื่นนะครับซื้อที่ผมนะครับก็ซื้ออุปกรณ์ตัวอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นถอดรหัสออกมาเป็นสัญญาณ 5.1 นะครับหรือถ้าต้องการไปให้สุดๆในระบบที่ไม่ต้องลงทุนถึงระดับ AVR ก็ใช้กับอุปกรณ์ตัวนี้และร่วมกับตัวของลำโพงคอมนะครับท่านก็จะได้ระบบเสียงเซอร์ราวด์ระบบ 7.1 นะครับนั่นแหละครับท่านก็จะได้ตัวของเสียงออกมาจากทีวีแล้วนะครับทีนี้จะเร่งเสียงจะยังไงนะก็สุดมันนะครับอีกอย่างหนึ่งลืมบอกไปนะครับตัวนี้นะครับที่ผมเอาตัวนี้เข้ามามันมีเรื่องอย่างหนึ่งที่หลายท่านลืมจริงๆเลยซื้ออุปกรณ์ตัวนี้ของผมไปแล้วก็บอกต่อมาจากทีวีเนี่ยการที่เราเซตการที่เราจะเอาเสียงออกจากทีวีนอกจากเราเสียบสายแล้วนะครับเราต้องเข้าไปตั้งค่าที่การตั้งค่าเสียงของทีวีตัวนั้นๆรุ่นนั้นๆยี่ห้อนั้นๆนะครับเมนูไม่เหมือนกันนะครับในส่วนของเสียงเมื่อท่านต่อแบบใดท่านต้องไปทำให้เสียงเอานะครับให้ดิจิตอลเอาของตัวทีวีท่านเนี่ยออกตามช่องที่ท่านต่อที่ท่านต้องการสัญญาณนะครับไม่เข้าไปตั้งเนี่ยเงียบฉี่นะครับเอามาถึงทำไมพี่สัญญาณไม่มาเราไม่ได้เข้าไปตั้งค่าให้เขาเปิดสัญญาณไปยังช่องทางที่เราต่อสายเอาไว้นะครับและใครที่นี่เป็นเรื่องน่ายินดีหรือเปล่าใครที่ใช้ตัวของคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์จะมีช่อง HDMI นะครับ HDMI ถ้าเราจะเอาตัวของสัญญาณออกมาจากคอมพิวเตอร์มาเข้าตัวนี้เขาก็จะคอนเวิร์ตให้นะครับคอนเวิร์ตให้เราก็เอาภาพเข้าทีวีเอาเสียงนะครับเอาตัวของสัญญาณเสียงไปต่อเป็นระบบเซอร์ราวด์ได้เลยนะครับไม่ต้องยุ่งยากในการเซตเรื่องของตัวของการตั้งค่าโปรแกรมอะไรมันมากมายเหมือนกับการต่อโดยการใช้ซาวด์การ์ดแบบที่ผมเคยมีอยู่คลิปหนึ่งนะครับนะให้ตัวของเซตค่าให้ตัวของซาวด์การ์ดราคาถูกตัวนั้นที่ราคาประมาณเกือบ500 บาทนะครับมันคอนเวิร์ตสัญญาณออกมาเป็นตัวดิจิตอลออกมาเป็นสัญญาณของออปติคอลแล้วเอามาเข้าดีโคเดอร์ไอ้ตัวนั้นจะทำยากตัวนี้ง่ายกว่าเยอะนะครับและนี่คือความรู้ความแนะนำดีๆจากผมนะครับในการที่จะช่วยให้ท่าน
มีความสุขในการดูหนังดูละครดูบอลได้มากขึ้นนะครับในระบบเสียงไม่ว่าจะเป็นระบบ 2.1 หรือระบบ 5.1 7.1 นะครับสนใจที่จะติดตามความรู้อย่างนี้นะครับข้อแนะนำดีๆอย่างนี้รวมถึงสินค้าที่น่าสนใจของผมนะครับก็กดติดตามช่องกันไว้นะครับช่องผมนะครับเป็กนคร PK นอหนูคอควายรอเรือนี่คือช่องของ YouTube นะครับส่วนเพจก็จะเป็นเพจเป็กนครคอมพิวเตอร์กูรูรอบรู้เรื่องภาพเสียงนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ดูมาจนถึงช่วงเวลานี้นะครับหวังว่าเราคงเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวนะครับรอแป๊บหนึ่งมาแล้วนี่ครับหลอดไฟตัวนี้สวยไหมครับสวยสั่งได้นะครับ